น้องแมวบ้านอื่นกินน้ำยังไงไม่รู้แต่บ้านนี้จุ่มไปทั้งคางค่ะและสิ่งที่ตามมาก็คือคางดำปี่เลยค่ะบ้านเราเลยต้องมีดรสกินเพสสเปรย์เป็นสเปรย์ที่ช่วยดูแลเรื่องผิวแล้วก็ขนของน้องๆปกติเราจะฉีดใส่สำลีและนำมาถูวนเบาๆที่คางน้องแอบบอกทริคบ้านไหนที่น้องแมวไม่ยอมนะคะให้แอบเช็ดตอนน้องหลับไปเลยค่ะและอีกหนึ่งจุดที่ต้องเช็ดเป็นประจำก็คืออุ้งเท้าเพราะน้องเขาก็ไปเหยียบสิ่งสกปรกมาและหลายๆครั้งก็จะคันเราก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้จัดการเหมือนเดิมเลยค่ะบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่มีติดบ้านและคุ้มมากทุกปัญหาผิวดรสกินเพสสเปรย์รับจบค่ะพิกัดใต้คลิปนะคะ